สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ และตอนนี้เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนที่ 111 กับดักความเร็วและบทพิสูจน์แห่งความจริง ในขณะที่วิทยาลัยเกษตรกรรมพฤกษากำลังก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง กลับมีกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าภาคีจักรชีวภาพปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านรอบๆ พวกเขานำรถลากที่เต็มไปด้วยกระสอบเมล็ดพันธุ์อัศนีมาแจกจ่ายฟรี โดยอ้างว่าพืชชนิดนี้ใช้เวลาเพียง 3 วันก็เก็บเกี่ยวได้ และให้ผลผลิตใหญ่ยักษ์กว่าผักของหลินเย่หลายเท่า จะรอเรียนเป็นเดือนไปทำไม ในเมื่อปลูกวันนี้อีก3 วันก็ได้เงินแล้ว หัวหน้ากลุ่มภาคีตะโกนล่อลวงชาวบ้าน ชาวบ้านหลายคนที่ใจร้อนเริ่มทิ้งแปลงเกษตรแบบผสมผสาน แล้วหันไปปลูกเมล็ดพันธุ์อัศนีกันยกใหญ่ เพียงไม่กี่วัน ผักกาดและหัวไชเท้ายักษ์ก็โตเต็มทุ่ง ทว่าสีของมันกลับดูซีดเซียว และมีกลิ่นฉุนแปลกหลินเย่เฝ้ามองสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วง นางไม่ได้ห้ามชาวบ้าน แต่กลับจัดนิทรรศการเปรียบเทียบขึ้นกลางวิทยาลัย การทดลองความลวงของความเร็ว การตรวจสอบโครงสร้างเนื้อเยื่อ หลินเย่นำผักโตไวของภาคีมาตัดขวางเปรียบเทียบกับผักของวิทยาลัยใต้กล้องขยายที่นางประดิษฐ์จากคริสตัล บทพิสูจน์ความแข็งแรง นางแสดงให้เห็นว่าผักโตไวมีช่องว่างในเซลล์มากเกินไป หรือเซลลูลาร์แกปส์ทำให้เนื้อเยื่อเปราะบางและเน่าเสียได้ง่ายเพียงแค่โดนแสงแดดจัด แตกต่างจากผักธรรมชาติที่มีผนังเซลล์แข็งแกร่ง และสะสมแร่ธาตุเข้มข้น การทดสอบสารตกค้าง หลินเย่นำน้ำสกัดจากผักโตไวไปรดใส่ดอกไม้ไวสัมผัส เพียงไม่กี่อึดไฉดอกไม้เหล่านั้นก็เหี่ยวเฉาและเปลี่ยนเป็นสีดำสยองขวัญ พวกท่านเห็นไหมคะ หลินเย่เอ่ยกับชาวบ้านที่เริ่มลังเล ผักพวกนี้ไม่ได้โตด้วยพลังชีวิต แต่โตด้วยสารกระตุ้นที่เร่งให้เซลล์แตกตัวจนเกินขีดจำกัด ดินของพวกท่านจะถูกสูบธาตุอาหารจนกลายเป็นทราย และร่างกายของคนกินจะได้รับพิษที่มองไม่เห็น อาเฉินหรือเจ้าหญิงรัชตานีที่ยืนดูอยู่ข้างๆถึงกับหน้าซีด ถ้าคนในวังหลวงได้กินผักพวกนี้เข้าไป แผ่นดินมังกรคงล่มสลายในไม่ช้าแน่ ทันใดนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งที่เพิ่งกินผักโตไวเข้าไป ก็เกิดอาการชักเกร็งและผิวหนังเริ่มมีผื่นแดงพุพองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เป็นการยืนยันคำเตือนของหลินเย่ในทันที อาจารย์ช่วยเขาด้วย ชาวบ้านร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัว หลินเย่รีบก้าวเข้าไป อาเฉินไปนำรางจืดสกัดและน้ำแร่ธาตุภูเขาในห้องแลบมาด่วน ทุกคนถอยออกไป ข้าจะใช้วิธีล้างพิษด้วยดินให้เขาเดี๋ยวนี้ ตอนที่112 โคลนดูดซับพิษและปราการพฤกษาซ่อนข่ม ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของชาวบ้านที่ถูกพิษพืชโตไวเล่นงาน หลินเย่สั่งการอย่างมีสติ ทุกคนอย่าตื่นตระหนก อาเฉินช่วยข้าเตรียมดินเหนียวสีครามผสมกับถ่านกำมันจากไม้ไผ่ และสารสกัดจากใบรางจืดโดยด่วน กระบวนการล้างพิษด้วยธรณีบำบัด การดูดซับสารพิษผ่านผิวหนัง หลินเย่นำโคลนที่ผสมเสร็จแล้วพอกลงบนตัวผู้ป่วย โคลนชนิดนี้มีประจุไฟฟ้าที่ช่วยดึงดูดโมเลกุลของสารเคมีแปลกปลอมออกจากรูขุมขน การปรับสมดุลภายใน นางให้ผู้ป่วยดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเพื่อชะล้างพิษในกระแสเลือด ในขณะที่หลินแย่กำลังยื้อชีวิตชาวบ้าน กลุ่มภาคีจากกรมชีวภาพที่นำโดยนักรบชุดเกราะโลหะ ก็บุกมาถึงหน้าวิทยาลัย พวกเขามีคบภัยในมือ มุ่งหมายจะเผาทำลายแปลงสาธิตและหลักฐานงานวิจัยทิ้ง หลินแย่เจ้าทำให้แผนการของภาคีเสียหาย วันนี้วิทยาลัยของเจ้าต้องมอดไหม้หัวหน้าภาคีคำราม เสี่ยวหยูเจินก้าวออกมาขวางหน้า แววตาเย็นเยียบ ที่นี่คือสถานศึกษา ไม่ใช่ที่ที่พวกคนถอยจะมาทำตัวกลางได้
เขาไม่ได้ชักดาบออกมาทันทีแต่เขากลับผลิวปากเป็นสัญญาณบางอย่างกลยุทธ์ปราการซ่อนคมกับดักพฤกษาอัมพาตเมื่อนักรบภาคีพุ่งเข้ามาพวกเขาเหยียบลงบนพื้นหญ้าที่ดูธรรมดาแต่แท้จริงแล้วมันคือหญ้าเข็มยาชาหรือ numbing thorn grass ที่หลิมแย่ปลูกซ่อนไว้น้ำเล็กๆเจาะทะลุรองเท้าและปล่อยสารสกัดจากดอกลำโพงแบบอ่อนๆทำให้นักรบเหล่านั้นขาอ่อนแรงและล้มลงทันทีหมอกสมุนไพรสยบศึกหลินเย่ที่เตรียมการไว้ก่อนหน้าสั่งให้จินและหุ่นยนต์หมายเลข 0401LY เปิดวาล์วเครื่องพ่นละอองน้ำรอบรั้วแต่ละอองที่พุ่งออกมาไม่ใช่แค่น้ำแต่มันคือสารสกัดจากรากกัญชาเทศและดอกมะลิสกัดเข้มข้นซึ่งมีฤทธิ์ทำให้จิตใจสงบและง่วงซึมอย่างรุนแรงกลิ่นนี่มันทำไมข้าถึงไม่มีแรงจะถือคบไฟนักรบภาคีต่างพากันโยนคบไฟทิ้งและลงไปนอนสลบสลายบนพื้นหญ้าอย่างสงบเซียวหยูเจินเก็บดาบที่ยังไม่ได้ถอดจากฝักดูเหมือนน้ำหอมของเมียข้าจะแรงกว่าไฟของพวกเจ้านะหลินเย่เดินออกมาเมื่อสถานการณ์คลี่คลายผู้ป่วยเริ่มมีอาการดีขึ้นและรอดพ้นขีดอันตรายนางมองไปที่พวกภาคีที่สลบอยู่อาเฉินจดบันทึกอาการและวิธีการรักษาไว้ให้ดีนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดความรู้มีไว้เพื่อรักษาชีวิตไม่ใช่เพื่อทำลายเพื่อผลประโยชน์ทว่าในกระเป๋าของหัวหน้าภาคีที่สลบอยู่หลินเล่กลับพบตราประทับรูปนกยูงทองซึ่งเป็นตราประจำตัวของพระสนมเอกในวังหลวงตอนที่113สวนมายาแห่งวังหลังและวิชาพฤกษาต้านพิษลินแย่และเสี่ยวอู้ยี่เจินก้าวเข้าสู่เขตพระราชฐานตามคำเชิญที่แฝงไปด้วยการเรียกตัวของพระสนมเอกซูเฟผู้ครองอำนาจสูงสุดในวังหลังบรรยากาศภายในวังเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัดและเมื่อพวกเขาถูกนำตัวมายังอุทยานร้อยบุปผาของพระสนมลินเย่ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมที่หวานเลี่ยนจนน่าเวียนหัวยินดีต้อนรับท่านแม่ทัพและพระชายากสิกรรมพระสนมซูเฟเอ่ยพลางจิบชาในศาลาที่รายล้อมด้วยดอกไม้สีม่วงแดงสดใสสวนของข้านี้ว่างามนักแต่พักหลังมานี้กลับมีแมลงรบกวนเห็นว่าท่านเชี่ยวชาญเรื่องพืชจึงอยากให้มาช่วยดูเสียหน่อยหลินเย่กวาดสายตามองไปรอบๆนางจำพืชเหล่านี้ได้ทันทีจากฐานข้อมูลในหัวระฆังอเวจีหรือบลูงแมนเซียที่ส่งกลิ่นหลอนประสาทยี่โถจักรพรรดิหรือโอเลียนเดอร์ที่ทุกส่วนมีพิษร้ายแรงต่อหัวใจกุหลาบไร้เงาพืชตัดแต่งกิ่งที่ปล่อยละอองเรนูทำให้ร่างกายอ่อนแรงกลยุทธ์การแก้ทางกลางอุทยานพิษการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนเข้าวังหลินเย่ให้ทุกคนเคี้ยวรากชะเอมเทสสกัดผสมกับผลึกมิ้นท์หิมะซึ่งจะช่วยเคลือบทางเดินหายใจและต้านทานฤทธิ์หลอนประสาทของกลิ่นดอกไม้การปลูกพืชแก้ทาง counter planting ในขณะที่เดินชมสวนหลินเย่แซงทำเป็นจัดแจงกระถางต้นไม้ที่นางนำมาถวายซึ่งข้างในซ่อนมอสดูดซับสารระเหยหรือ activated biomoss ที่นางพัฒนาขึ้นมอสเหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศคอยดูดซับละอองพิษจากดอกไม้รอบๆอย่างเงียบเชียบสวนของพระสนมงามจริงๆเพคะหลินเย่ยิ้มเย็นขณะเดินไปหยุดที่กอต้นระฆังอเวจีแต่น่าเสียดายที่ต้นไม้เหล่านี้ป่วยหนักเพคะพวกมันถูกเร่งโตด้วยสารเคมีจากภาคีจักรนจนรากเน่าเฟะและเริ่มปล่อยกลิ่นแห่งความตายออกมาหากพระสนมยังประทับอยู่ที่นี่นานกว่านี้เกรงว่าหัวใจของท่านจะหยุดเต้นในไม่ช้าพระสนมซูเฟหน้าซีดลงเล็กน้อยแต่ยังคงหัวเราะเจ้าพูดจาเหลวไหลพืชเหล่านี้ช่วยให้ข้าหลับสบายและมีผิวพรรณงดงามนั่นไม่ใช่ความงามเพคะแต่มันคืออาการบวมน้ำจากพิษสะสมหลินเย่รุกต่อพลางหยิบก้านดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาขึ้นมาและพิษเหล่านี้เองที่ท่านส่งไปกับเมล็ดพันธุ์อัศนีเพื่อมอมเมาประชาชนข้ามาที่นี่เพื่อนำยาแก้มาให้ท่านและแผ่นดินเพคะทันใดนั้นทหารองครักษ์ของพระสนมก็ชักดาบออกมาล้อมทั้งสองไว้แต่เซียวอู้ยี่เจินกลับยืนนิ่งพลางผิวปากเบาๆเสียงนกพยัคฆ์เวหาดังสนั่นเหนือหลังคาวังพร้อมกับอาเฉินหรือเจ้าหญิงรัชธานีที่เดินออกมาจากหลังม่านพร้อมกับองค์การหลวง
เสด็จพ่อทรงทราบเรื่องทั้งหมดแล้วพระสนมซูเฟ ตอนที่ 114 หอคอยพฤกษาจักรกลและวิถีแห่งการปลดปล่อย พระสนมซูเฟที่จนมุมไม่ได้ยอมจำนน นางกดสลักลับที่ฐานบัลลังก์ทำให้พื้นศิลากลางอุทยานแยกออก เผยให้เห็นบันไดวนที่ทอดลึกลงไปสู่หอคอยพฤกษาจักรกลลับใต้ดิน สถานที่ที่เทคโนโลยีโลกเก่าของภาคี ถูกนำมาผสมผสานกับรากพืช เพื่อสร้างอาวุธร้ายแรง ถ้าข้าไม่เหลืออำนาจในวังก็จะทำลายรากฐานของเมืองหลวงนี่ซะ พระสนมกรีดร้องพลางวิ่งลงไปหาเครื่องปฏิกรณ์ยักษ์ที่ใช้ต้นไม้แกนโลกหรือคอทรีถูกขังไว้ในกรงเหล็กเพื่อรีดเค้นพลังงาน หลินยั่วและเซียวอุยี่เจินพุ่งตามลงไป ทัศนียภาพเบื้องล่างทำให้นางต้องหลั่งน้ำตา ต้นไม้ขนาดมหึมาถูกพันธนาการด้วยสายไฟและท่อลำเลียงที่สูบน้ำยางสีทองของมันออกมาอย่างทารุณ สภาวะของมันอ่อนแอจนเกือบจะยืนต้นตาย ยุทธวิธี หยุดชีพจรเครื่องจักร การตัดวงจรพลังงานชีวภาพ หลินยั่วไม่ได้ใช้ดาบฟันสายไฟ แต่นางหยิบผงแร่ซิลิก้าพฤกษาหรือไบโอซิลิก้าที่มีคุณสมบัติเป็นฉนวนทางไฟฟ้าตามธรรมชาติ โปรยลงไปในระบบฟันเฟืองและขั้วไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับต้นไม้ ผงแร่นี้จะเข้าไปขัดขวางการไหลของกระแสไฟฟ้าโดยไม่ทำร้ายเนื้อเยื่อพืช การเจรจาระดับรากหลินยั่วคุกเข่าลงแตะที่รากของต้นไม้แกนโลกที่ยื่นพ้นเหล็กออกมา นางส่งกระแสจิตผ่านทักษะเทพี เพื่อนรัก เจ้าไม่ต้องส่งพลังให้พวกเขาอีกแล้ว จงดึงพลังทั้งหมดกลับคืนสู่รากฐานของเจ้าซะ ข้าจะอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องเจ้าเอง ทันทีที่หลินยั่วส่งกระแสพลังงานสีทองที่เคยไหลออกจากต้นไม้ไปสู่หอคอยก็หยุดชะงัก และไหลย้อนกลับ เครื่องจักรยักษ์เริ่มสั่นสะเทือนเพราะขาดพลังหล่อเลี้ยง ฟันเฟืองเหล็กกล้าเริ่มปริแตกและหยุดนิ่งลงในพริบตา ไม่ยาเครื่องจักรของข้า พลังของข้า พระสนมซูเฟพยายามจะเข้าไปหมุนวาล์วด้วยตัวเอง แต่เถาวัลย์ที่เคยถูกควบคุมกลับหลุดพ้นจากพันธนาการ และตวัดรัดร่างของนางไว้ในท่านั่งคุกเข่า เซียวอุ๋ยเจินรีบเข้าไปทำลายกรงเหล็กที่ครอบต้นไม้ไว้ เย่เครื่องจักรเริ่มพังทลายแล้ว เราต้องรีบพาทุกคนออกจากหอคอยนี้ ท่านพี่คะ ช่วยข้าประคองรากแก้วของมันไว้ หลินยั่วใช้พลังสุดท้ายสร้างดักแด้พฤกษาห่อหุ้มต้นไม้และตัวเองไว้ เพื่อป้องกันเศษเหล็กที่กำลังร่นหล่นลงมา หอคอยพฤกษาจักรกลถล่มลงท่ามกลางซากปรักหักพัง แต่กลางซากปรักหักพังนั้น แสงสีทองสว่างวาบขึ้นพร้อมกับต้นไม้แกนโลกที่กลับมาแผ่กิ่งก้านทะลุขึ้นสู่พื้นดินวังหลวง กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและอากาศบริสุทธิ์แทนที่อุทยานพิษเดิม ความสำเร็จ ปลดปล่อยต้นไม้แกนโลกและทำลายภาคีจักรกลชีวภาพสำเร็จ ผลลัพธ์พระสนมซูเฟถูกจับกลุ่มและเมืองหลวงได้รับแหล่งพลังงานสะอาดแห่งใหม่ หลินยั่วยืนพิงเซียวอุยี่เจินมองดูต้นไม้ที่กลับมามีชีวิต ไม่มีเครื่องจักรไหนสู้พลังแห่งการเติบโตได้หรอกค่ะท่านพี่ ตอนที่ 115 พฤกษาอายุวัฒนะและมรดกที่ไม่มีวันตาย ในห้องบรรทมที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกำยานหอมละมุนฮองเต้ผู้ชราภาพประทับอยู่บนแท่นบรรทม แววตาที่เคยเฉลียวฉลาดบัดนี้ดูอ่อนล้าเต็มที พระองค์ทอดพระเนตรมายังหลินเยื่อด้วยความหวังสุดท้าย แม่นางหลินเยื่อ เจ้าทำให้ผืนดินที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตได้ เจ้าทำให้พืชพันธุ์สื่อสารกับมนุษย์ได้ฮองเต้ตรัสเสียงแหบพร่า จงบอกข้ามีพืชชนิดใดในมิติของเจ้าหรือไม่ ที่จะทำให้ข้ามีอายุยืนยาว พอจะเห็นแผ่นดินนี้รุ่งเรืองถึงขีดสุด เซียวอู่ยี่เจงยืนสงบนิ่งอยู่ด้านหลัง แววตาแฝงไปด้วยความกังวล เพราะเขารู้ดีว่าคำขอนี้คือดาบสองคม หลินเยื่อคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม นางไม่ได้หยิบยาวิเศษออกมา แต่กลับหยิบเมล็ดพันธุ์ต้นสนหมื่นปีเม็ดเล็กๆออกมาจากถุงผ้า เพคะ หม่อมฉันมี แต่พฤกษาอายุวัฒนะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของยาทานที่เห็นผลในวันเดียวเพคะ กลยุทธ์อมตะนิรันดร์การของหลินเยื่อ
การรักษาด้วยการปรับสมดุลนางถวายการดูแลด้วยชาใบแปะก๊วยทองคำและผลหม่อนหิมะซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากช่วยบำรุงระบบประสาทและหลอดเลือดให้แข็งแรงขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่การฝืนสังขารด้วยสารเคมีเร่งโตการปลูกมรดกทางปัญญานางขอพระราชอนุญาตจากฮ่องเต้ให้ทรงลงพระนามในธรรมนูญกสิกรรมยั่งยืนซึ่งเป็นกฎหมายที่จะคุ้มครองป่าไม้และแหล่งน้ำของแคว้นมังกรไปอีก1,000 ปีฝ่าบาทเพคะหลินเย่อกราบทูลขณะนำฮ่องเต้ออกมาทอดพระเนตรต้นไม้แกนโลกที่เพิ่งงอกเงยขึ้นกลางวังความอมตะของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจที่ลากยาวออกไปแต่อยู่ที่ร่มเงาที่เราทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังต้นไม้ต้นนี้จะอยู่คู่แผ่นดินไปอีกหลายร้อยปีโดยมีชื่อของพระองค์กำกับไว้นี่คืออายุวัฒนะที่แท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปได้เพคะฮ่องเต้ทอดพระเนตรต้นไม้ใหญ่ที่เขียวขจีและทรงสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่บริสุทธิ์พระองค์ทรงแย้มพระสวนออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเจ้าฉลาดนักหลินเย่อเจ้าไม่ได้ให้ยาอายุวัฒนะแก่ข้าแต่เจ้าทำให้ข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นนิรันดร์ความสำเร็จสถาปนาธรรมนูญกสิกรรมฉบับแรกของโลกผลลัพธ์ฮ่องเต้ทรงมีพระพลานามัยดีขึ้นจากการบำบัดด้วยธรรมชาติและยอมรับในวิถีแห่งความยั่งยืนหลังจากภารกิจในวังหลวงเสร็จสิ้นหลินเย่อและเซียวอู่ยี่เจินตัดสินใจเดินทางกลับสู่ปราสาทพฤกษาเพื่อใช้ชีวิตกสิกรรมที่แท้จริงทว่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหลินเย่อกลับฝันเห็นภาพแปลกประหลาดภาพของประตูมิติที่กำลังจะเปิดออกอีกครั้งที่ยอดเขาหิมะ1,000 ปีตอนที่116ประตูการเวลาและรากแก้วเชื่อมสองโลกท่ามกลางแสงจันทร์สีนวลที่ยอดเขาหิมะ1,000 ปีรอยแยกสีครามประหลาดเริ่มขยายตัวขึ้นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจากโลกเก่าที่หลินเย่เคยจากมาเริ่มรั่วไหลออกมาทำให้เครื่องมือวัดค่าในมิติที่เหลือเพียงเศษซากพลังงานสั่นสะเทือนหลินเย่ยืนอยู่หน้าผาพร้อมกับเซียวยู่เจินที่กุมมือนางไว้แน่นเย่นั่นคือทางกลับบ้านของเจ้าใช่ไหมเสี่ยวยู่เจินถามด้วยเสียงที่พยายามจะให้มั่นคงแต่แววตากลับสั่นไหวหลินเย่มองเข้าไปในรอยแยกนางเห็นภาพเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงเสียดฟ้าแต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยกองขยะและท้องฟ้าสีแดงฉานจากการระเบิดครั้งนั้นโลกเก่าของนางกำลังล่มสลายเพราะขาดสมดุลทางนิเวศวิทยาใช่ค่ะท่านพี่แต่ที่นั่นไม่ใช่บ้านของข้าอีกต่อไปแล้วบ้านของข้าคือที่ที่มีท่านและผืนดินที่ข้าปลูกด้วยมือติงภารกิจสุดท้ายการเยียวยาข้ามมิติ Cross Dimensional Restoration ทางเลือกปิดตายประตูมิติหรือเชื่อมต่อเพื่อส่งต่อความหวังหลินเย่ตัดสินใจไม่ปิดตายประตูมิติแต่นางจะไม่เดินกลับไปเพียงลำพังนางเลือกใช้วิชาเชื่อมรากจักรวาล Universal Root Connection กลยุทธ์การเชื่อมโยงสองโลกการส่งต่อพันธุกรรมสีเขียวหลินเย่ใช้พลังเทพีทั้งหมดที่เหลืออยู่นำเมล็ดพันธุ์สากลเดอะไกวาซีดซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่รวมเอาความทนทานจากโลกมังกรและความฉลาดจากโลกเก่าเข้าด้วยกันโปรยเข้าไปในรอยแยกมิติระบบเครือข่ายรากไม้ข้ามโลกนางสั่งให้รากของต้นไม้แกนโลกที่อยู่ใต้ดินวังหลวงแตกแขนงผ่านรอยแยกมิติเข้าไปยังโลกเก่ารากไม้เหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงออกซิเจนและเครื่องกรองสารพิษให้กับชั้นบรรยากาศที่พังทลายของโลกเดิมข้าจะไม่อพยพคนจากที่นั่นมาที่นี่แต่ข้าจะส่งพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ไปให้พวกเขาค่ะหลินเย่กล่าวขณะเฝ้ามองรากไม้สีทองชอนชัยเข้าไปในซากตึกคอนกรีตในโลกเก่าแล้วเริ่มผลิดอกออกใบสีเขียวชอุ่มท่ามกลางฝุ่นควันพิษเมื่อรากไม้เชื่อมต่อสมบูรณ์รอยแยกสีครามก็ค่อยๆหดตัวลงจนกลายเป็นเพียงจุดแสงเล็กๆและสลายไปในที่สุด
ประตูมิติปิดลงแล้ว แต่นางรู้ดีว่าที่ฟากโน้นชีวิตกำลังจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยเมล็ดพันธุ์ที่นางส่งไปข้าเลือกแล้วค่ะท่านพี่ข้าเลือกปัจจุบันหลินเย่หันมาซบหน้าลงกับอกของเซียวยู่เจินความสำเร็จปิดมหากาพย์มิติและกู้คืนสมดุลสองโลกสำเร็จผลลัพธ์หลินเย่สูญเสียพลังเทพีไปจนหมดสิ้นกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างสมบูรณ์เซียวยู่เจินอุ้มนางขึ้นไปกันเถอะเย่ไปดูวิทยาลัยของเราไปดูเด็กๆที่กำลังรอเรียนรู้วิธีปลูกผักจากครูหลินเย่คนธรรมดาคนนี้กันเถอะตอนที่ 117 ทุ่งหญ้าสีทองและบทเรียนแห่งหยดน้ำ3 ปีผ่านไปแผ่นดินมังกรเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนิโยครั้งใหญ่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลมานานนับปีลำธารที่เคยหล่อเลี้ยงวิทยาลัยกสิกรรมพฤกษาแห้งขอดจนเห็นพื้นทรายชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนกและกลับมาพึ่งพาการบวงสรวงขอฝนที่ไร้ผลอาจารย์ครับถ้าไม่มีน้ำเราจะปลูกอายได้ศิษย์น้อยคนหนึ่งถามด้วยแววตาสิ้นหวังหลินเย่ที่บัดนี้สวมชุดผ้าป่านเรียบง่ายนั่งลงบนพื้นดินที่แตกระแหงนางไม่ได้ใช้พลังเทพีเรียกฝนแต่นางหยิบฟางข้าวและใบไม้แห้งขึ้นมาน้ำมีอยู่ทุกที่ค่ะเพียงแต่เราต้องรู้วิธีกักเก็บและประหยัดมันให้ถึงที่สุดวันนี้ครูจะสอนวิชากสิกรรมแบบไร้การไถพรวนหรือ no-till farming และการห่มดินค่ะยุทธวิธีเอาชนะความแล้งด้วยปัญญาการห่มดิน mulching หลินเย่สอนให้ชาวบ้านนำเศษซากพืชฟางและหญ้าแห้งมาคลุมหน้าดินให้หนานางอธิบายว่าดินที่เปลือยเปล่าจะเสียความชื้นให้แสงแดดแต่ดินที่มีผ้าห่มจะเก็บรักษาความชื้นไว้ใต้พื้นผิวได้นานกว่าเดิมหลายเท่าระบบน้ำหยดภูมิปัญญาชาวบ้านนางประดิษฐ์ถังน้ำจากเครื่องปั้นดินเผาที่มีรูพรุนเล็กน้อยฝังลงใต้ดินข้างรากพืชเพื่อให้น้ำค่อยๆซึมออกมาทีละหยดตรงเข้าสู่รากโดยไม่เสียเปล่าจากการระเหยการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ทนแล้งหลินเย่นำเมล็ดพันธุ์ข้าวฟ่างหอมและถั่วพุ่มมังกรที่นางเคยปรับปรุงพันธุ์ไว้ในช่วงที่มีพลังเทพีมาแจกจ่ายพืชเหล่านี้ใช้พื้นฐานทางสรีรวิทยาที่ต้องการน้ำน้อยแต่ให้โปรตีนสูงท่านพี่ดูนั่นสิคะหลินเย่ชี้ให้เซียวอือเจินดูแปลงผักของวิทยาลัยที่ยังคงเขียวชอุ่มท่ามกลางทุ่งหญ้าสีน้ำตาลล้อมรอบเราไม่ได้สู้กับพระอาทิตย์แต่เรากำลังเต้นรำไปกับมันเซียวอือเจินที่บัดนี้กลายเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายปกครองยิ้มอย่างภูมิใจเจ้าในตอนนี้ดูสง่างามยิ่งกว่าตอนที่มีพลังเทพีเสียอีกเย่เพราะความรู้ที่เจ้าสอนมันจะอยู่กับพวกเขาแม้ในวันที่เจ้าไม่อยู่แล้วทว่าในขณะที่วิทยาลัยกำลังรอดพ้นความแล้งข่าวจากชายแดนกลับแจ้งมาว่าอาณาจักรไซแลกที่อยู่ติดกันกำลังยกทัพมาบุกแคว้นมังกรไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือดินแดนแต่เพื่อปล้นน้ำและเสบียงจากวิทยาลัยของหลินเย่ตอนที่ 118 ยุทธการขุดน้ำบาดาลและสันติภาพบนกองทรายนายพลเทียนตี้แห่งอาณาจักรซาเยกควบม้าศึกนำกองทัพนับหมื่นมาหยุดอยู่ที่ชายแดนวิทยาลัยแววตาของเขาแห้งผากดุจทะเลทรายลิ้นเยื่อส่งเสบียงและน้ำทั้งหมดของเจ้ามาซะทหารของข้ากำลังจะตายเพราะความแล้งหากเจ้าไม่ให้เราจะเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นสุสานเซียวอื้อเจินกระชับกระบี่พยัคฆ์ทมิฬเตรียมพร้อมสู้ศึกแต่หลินเยื่อกลับเดินออกไปข้างหน้าเพียงลำพังในมือของนางไม่ได้ถืออาวุธแต่ถือกิ่งไม้รูปทรงตัววายและพลั่วขุดดินอันเก่าท่านนายพลเทียนตี้ท่านต้องการน้ำเพื่อรอดชีวิตหรือต้องการสงครามเพื่อความพินาศคะหลินเยื่อเอ่ยด้วยเสียงกังวานถ้าท่านรบท่านอาจได้น้ำไปเพียงชั่วคราวแต่ถ้าท่านหยุดข้าจะสอนวิธีหาตาน้ำนิรันดร์ที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าของท่านเองค่ะกลยุทธ์เปลี่ยนศัตรูเป็นผู้ร่วมขุดการสำรวจน้ำบาดาล groundwater prospection
หลินเย่อใช้ภูมิปัญญาเรื่องวิชาดิ่งพฤกษาหรือดาวซิ่งและการสังเกตชนิดของพืชที่ยังเขียวอยู่ในที่แห้งแล้งนางชี้ไปที่จุดหนึ่งซึ่งมีต้นพงหญ้าฝรั่นขึ้นอยู่ใต้ดินตรงนี้มีสายแร่ที่กักเก็บน้ำไว้ค่ะการขุดบ่อน้ำตื้นแบบวงแรงแทนที่จะสู้กันหลินเย่อขอแรงทหารอาณาจักรทรายเหล็กให้ช่วยกันขุดดินตามจุดที่นางกำหนดนางสอนวิธีทำบ่อวงเพื่อป้องกันดินถล่มและใช้ชั้นหินกรองน้ำตามธรรมชาติวินาทีตัดสินผ่านไปเพียงครึ่งวันในจุดที่ดินแห้งกรังกลับมีน้ำใสสะอาดพุ่งทะลักขึ้นมาท่ามกลางเสียงโห่ร้องของทหารที่หิวกระหายทหารที่เคยเตรียมฆ่าฟันกลับวางดาบแล้ววิ่งลงไปใช้มือกวักน้ำดื่มด้วยความดีใจนี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆนายพลเทียนตี้ซุดลงมองบ่อน้ำด้วยความทึ่งดินที่ข้าคิดว่าตายแล้วกลับมีน้ำซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้เชียวหรือธรรมชาติไม่ได้ทอดทิ้งเราหรอกค่ะท่านนายพลเพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะหาทางอยู่ร่วมกับมันหลินเย่อยิ้มพลางส่งเมล็ดพันธุ์หญ้าแฝกให้เขาปลูกสิ่งนี้รอบบ่อน้ำนะคะมันจะช่วยยึดหน้าดินและรักษาความชื้นไว้นี่คือของขวัญจากแคว้นมังกรสู่ทรายเหล็กค่ะความสำเร็จสถาปนาสันติภาพแห่งสายน้ำผลลัพธ์อาณาจักรทรายเหล็กทำสัญญาเป็นพันธมิตรทางการค้าและเปลี่ยนทหารเป็นแรงงานกสิกรรมนายพลเทียนตี้โค้งคำนับหลินเย่ออย่างสุดซึ้งข้าขอเคารพในหัวใจของเจ้าครูหลินเย่อนับจากนี้จะไม่มีการปล้นชิงมีแต่การเรียนรู้ทว่าในขณะที่ความขัดแย้งภายนอกจบลงเซียวอื้อเจินกลับสังเกตเห็นว่าหลินเย่อเริ่มมีอาการอ่อนแรงอย่างประหลาดนางไม่ได้ป่วยด้วยโรคแต่ดูเหมือนว่าพลังชีวิตของนางกำลังเชื่อมโยงกับความสมบูรณ์ของแผ่นดินมากเกินไปตอนที่119กายผสานพฤกษาและปาฏิหาริย์แห่งความผูกพันภายในห้องพักส่วนตัวที่รายล้อมด้วยกลิ่นหอมของดินหลังฝนหลินยั่วนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แขนของนางเริ่มปรากฏลวดลายคล้ายวงปีของต้นไม้และปลายนิ้วเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนที่ดูเหมือนยอดอ่อนของใบไม้นางไม่ได้เจ็บปวดแต่นางเริ่มได้ยินเสียงของทุกชีวิตในรัศมีร้อยลี้ชัดเจนเกินไปจนจิตวิญญาณมนุษย์เริ่มพร่าเลือนยั่วสบตาข้าสิอย่าเพิ่งหลอมรวมไปกับป่าเซียวยู่เจินกุมมือนางไว้แน่นเขาพบว่าอุณหภูมิกายของนางเย็นลงเรื่อยๆราวกับต้นไม้ที่กำลังพักตัวภาวะกายผสานพฤกษา ecological symbiosis มันคือสภาวะที่จิตใต้สำนึกของหลินยั่วผูกพันกับความอยู่รอดของแผ่นดินมากเกินไปเมื่อแผ่นดินฟื้นฟูร่างกายของนางจึงพยายามจะกลายเป็นเสาหลักของระบบนิเวศโดยไม่รู้ตัวการรักษาด้วยวิถีธรรมชาติเซียวยู่เจินรู้ดีว่าไม่มีดาบเล่มไหนช่วยนางได้เขาจึงระดมลูกศิษย์วิทยาลัยกสิกรรมมาช่วยกันทำการล้อมรากจิตใจการคืนสมดุลแร่ธาตุเขาใช้เกลือฮิมาลัยผสมกับกรรมฐานบริสุทธิ์มาวนรอบตัวนางเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์พืชที่รุกรานเซลล์มนุษย์การกระตุ้นไออุ่นเซียวยู่เจินใช้ปราณอัคคนีที่เขาฝึกฝนมาถ่ายทอดความร้อนเข้าสู่จุดชีพจรเพื่อย้ำเตือนให้ร่างกายของหลินยั่วจำได้ว่านางคือสิ่งมีชีวิตเลือดอุ่นไม่ใช่พุ่มไม้ในขณะที่เซียวยู่เจินกำลังประคองอาการนางอยู่นั้นอาเฉินหรือเจ้าหญิงรัชทายาทก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาพร้อมกับตำราโบราณที่ยืมมาจากหอสมุดหลวงอาจารย์ใหญ่เซียวในบันทึกบรรพการบอกว่ามีเพียงน้ำผึ้ง100 บุปผาพันปีจากหุบเขาไร้เสียงเท่านั้นที่จะช่วยดึงจิตวิญญาณมนุษย์กลับมาได้เซียวยู่เจินไม่รอช้าเขาฝากหลินยั่วไว้กับศิษย์เอกแล้วมุ่งหน้าสู่หุบเขาที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดทันทีเขาต้องเผชิญกับผึ้งยักษ์อัศนีที่หวงรังยิ่งกว่าชีวิตและต้องใช้ความรู้เรื่องการเกษตรที่หลินยั่วเคยสอนมาใช้ในการสื่อสารกับพวกมันแทนการฆ่าฟันข้าไม่ได้มาเพื่อทำลายแต่มาเพื่อขอความเมตตาให้ผู้ที่สอนให้ข้าเข้าใจพวกเจ้าเซียวยู่เจินวางดอกไม้หอมหมื่นลี้ที่หลินยั่วเคยปลูกไว้เป็นเครื่องบรรณาการหน้าทางเข้ารังผึ้งหน้ามหัศจรรย์นักผึ้งยักษ์ที่เคยดุร้ายกลับหลีกทางให้และนำพาเขาไปสู่รวงผึ้งสีทองอร่ามใจกลางหุบเขาเป็นครั้งแรกที่นักรบอย่างเขาเข้าใจว่าความอ่อนโยนชนะทุกสิ่งอย่างที่ภรรยาเคยกล่าวไว้ตอนที่120
สมดุลแห่งห่วงโซ่ และยุทธการแมลงสยบแมลง หลังจากดื่มน้ำผึ้งร้อยบุปผาพันปี หลินเย่ลืมตาขึ้นมาพบว่าลวดลายเปลือกไม้บนผิวหนังหายไปแล้ว แต่นางไม่ได้ยินเสียงกระซิบจากใบไม้อีกต่อไปข้าไม่ได้ยินพวกเขาแล้วค่ะท่านพี่ แต่ข้าเห็นความเดือดร้อนของพวกเขาชัดแจนด้วยตาคู่นี้ เบื้องหน้าของนางคือแปลงสาธิตที่กำลังถูกกองทัพตั๊กแตนลายหินหม่อนบุกทำลาย แมลงพวกนี้มีเปลือกแข็งดุจโลหะ และดื้อยาฆ่าแมลงทุกชนิดที่ชาวบ้านเคยใช้ พวกมันกัดกินทุกอย่างจนเหลือเพียงก้านที่แห้งเหี่ยว เราต้องรีบพ่นน้ำยาไล่แมลงสูตรเข้มข้นครับอาจารย์ ศิษย์เอกเสนอด้วยความร้อนใจ หลินเย่สายหน้าอย่างใจเย็น ไม่ได้ค่ะ ยิ่งเราใช้สารเคมีเข้มข้น พวกมันจะยิ่งสร้างภูมิคุ้มกัน และเราจะฆ่าแมลงที่มีประโยชน์ไปด้วย เราต้องแก้ด้วยวิธีสมดุลแห่งธรรมชาติ หรือ biological control ค่ะ ยุทธวิธีควบคุมโดยชีววิธี การวิเคราะห์วงจรชีวิต หลินเย่ใช้แว่นขยายตรวจสอบไข่ของตั๊กแตน นางพบว่าพวกมันมีศัตรูตามธรรมชาติคือต่อแตนเบียน ซึ่งจะไข่ทิ้งไว้ในตัวตั๊กแตนเพื่อทำลายจากภายใน การสร้างบ้านให้มิตร หลินเย่ไม่ได้สั่งให้ฆ่าตั๊กแตน แต่นางสั่งให้ลูกศิษย์รีบปลูกดอกผักเสี้ยนและดอกดาวเรืองรอบๆแปลง พืชเหล่านี้มีน้ำหวานที่ดึงดูดต่อแตนเบียนให้เข้ามาในพื้นที่ในปริมาณมหาศาล กองทัพเป็ดกู้โลก นางแนะนำให้ชาวบ้านปล่อยฝูงเป็ดไร่ทุ่งลงในนาข้าว เป็ดจะช่วยกินตัวอ่อนตั๊กแตนในดิน และขจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้สารเคมีแม้แต่หยดเดียว ดูนั่นสิคะท่านพี่ หลินเย่ชี้ให้เซียวอี่เจินดู เมื่อต่อแตนเบียนและฝูงเป็ดเริ่มทำงาน กองทัพตั๊กแตนที่เคยน่ากลัวก็ค่อยๆลดจำนวนลงจนเข้าสู่ภาวะสมดุล เราไม่ได้กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก แต่เราทำให้พวกมันกลายเป็นอาหารของผู้อื่นค่ะ นี่คือระบบนิเวศที่ยั่งยืนค่ะ เซียวอี่เจินมองดูภรรยาด้วยความทึ่ง เจ้าไม่มีพลังเทพีแล้ว แต่เจ้ากลับมองเห็นโครงสร้างของโลกได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ในขณะที่ทุกคนกำลังฉลองชัยชนะเหนือแมลง ทหารจากเมืองหลวงก็ควบม้ามาพร้อมองค์การด่วน พระชายาหลินเย่เกิดเหตุประหลาดที่สุสานบรรพชน ต้นไม้ทุกต้นที่นั่นจู่ๆก็กลายเป็นสีดำและเริ่มแผ่ไอเย็นที่ทำให้คนสลบสลายฮ่องเต้ต้องการให้ท่านไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ หลินเย่ขมวดคิ้ว ต้นไม้สีดำไอเย็น หรือว่าจะมีใครบางคนพยายามจะปลุกเทคโนโลยีต้องห้ามขึ้นมาอีกครั้ง